นี่คือหนึ่งในโรงงานที่คนคอมเมนต์ถึงเยอะที่สุดครับโรงงานทาโร่ครับ โดยนี่คือวิทยากรของเราพี่แขครับ สวัสดีค่ะ แขค่ะ รับผิดชอบเป็นรองกรรมการผู้จัดการ รับผิดชอบสายงานโรงงานนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำกระบวนการผลิตทาโร่เส้นที่ทุกคนอยากชื่นชมนะคะ ขั้นที่ 1 คือ เราจะนำซูริมิหรือเนื้อปลาทะเลบดแช่เยือกแข็งออกจากห้องเย็น-18 องศามาตั้งละลายทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ครับพี่ อุณหภูมิทั่วไปคือ 25 องศา เราจะตั้งละลายทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง แสดงว่าคำว่าทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาคือไม่ใช่ว่าเอาโปรตีนจากเนื้อปลาแต่คือใช้เนื้อปลาจริงๆเลย ใช้เนื้อปลา เนื้อปลาดินี่อยู่จังหวัดอะไร ปลาจีนบุรี ปลาจีนบุรีถึงต้องมาทำที่นี่ ปลาจริงไง ปลาจริงไง แล้วใช้แต่ปลาจีนเหรอครับ เนื้อปลาบดแช่เยือกแข็งของเราเป็นปลาทะเลค่ะ มาจากทะเล4 น่านน้ำเป็นมหาสมุทรอินเดียตะวันตกมหาสมุทรอินเดียตะวันออกอ่าวไทย มหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางฝั่งตะวันตก ซึ่งปลาที่เรารับเข้ามาเนี่ยจะเป็นการประมงที่ถูกต้องได้รับการรับรองใบ CAT Certificate โดยกรมประมงสามารถสอบกลับแหล่งจับได้เรือถูกกฎหมาย ใช้อวนถูกประเภท ใช้แรงงานถูกต้อง แสดงพิกัดในการออกไปจับลาติจูดตรงไหนลองติจูดตรงไหน แสดงเวลาพอร์ตอินพอร์ตเอาท์จากท่าคุณออกจากท่ากี่โมงคุณกลับเข้าท่ากี่โมงคุณได้ปลามาเท่าไหร่ ตรงนั้นจะเป็นการประมงอย่างยั่งยืน สูตรในการทำทาโร่ในวันนี้ครับคือสูตรที่ตั้งแต่วันที่ก่อตั้งโรงงานเลยหรือเปล่าครับ เป็นสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 1 จะเป็นสูตรดั้งเดิมซองสีขาว แต่ที่พาชมวันนี้เป็นสูตรซองสีเหลืองที่ขายดีที่สุด เดี๋ยวนะคุณจำซองสีขาวได้ปะ จำได้ตอนเด็กๆอ่ะ คลาสสิกเลยเป็นซองสีขาว อันนี้กี่ปีที่แล้วครับ เมื่อ 2525 ค่ะ 42 ปีมาแล้ว ซองสีขาวมันหายไปเมื่อไหร่อะครับ ไม่หายค่ะซองสีขาวยังอยู่ แต่ถูกแทนที่ด้วยสีขาวน้อยกว่าทาโร่ไลท์โลโซเดียม ถุงแต่ละสีเนี่ยครับมีความหมายอะไรไหมครับ ถุงแต่ละสีมาจากผู้ผลิตคนละโรง เป็นการบริหารความเสี่ยงในเรื่องของการป้องกันการขาดแคลนวัตถุดิบ การส่งมอบไม่ทัน เราต้องกระจายความเสี่ยงโดยการซื้อจากหลายแหล่ง แต่ว่าไม่ว่าจะซื้อจากแหล่งไหน เป็นมาตรฐานเดียวกัน เมื่อซูริมิถูกพักไว้ 12 ชั่วโมงแล้วละลายแล้วยังไงต่อครับ ละลายเรียบร้อยแล้วก็จะทำการปั่นผสม ก็จะทยอยใส่ซูริมิทีละก้อน ครับ เข้าไปในกระทะ ตัวนี้ภาษาวิชาการเขาเรียกเบลนเดอร์หรือสับผสม แต่ภาษาบ้านเราเรียกว่ากระทะปั่นปลา ก็จะทยอยใส่จนจากก้อนจะเป็นเล็กๆ แล้วก็จะทยอยใส่เครื่องปรุงรสตามลำดับ เครื่องปรุงรสจะถูกจัดชุดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ1ชุดต่อ1กระทะกระทะก็จะหมุนไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความสม่ำเสมอของเครื่องปรุงรสกับเนื้อปลา เวลาที่ใช้ประมาณ 20 นาทีต่อ1กระทะ แล้วก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิของส่วนผสม ต้องไม่เกิน 17 องศาเซลเซียส เพื่อป้องกันไม่ให้โปรตีนในเนื้อปลาเสียสภาพ แสดงว่าเอกกระทะด้านล่างนี่มันมีการเติมความเย็นเข้ามาได้ ความเย็นมาจากเนื้อปลาเลยค่ะ ตอนนี้ใส่เหมือนเป็นคล้ายๆ แป้งลงไปหน่อยนะครับ แป้งนิดเดียวค่ะ เราจำเป็นจะต้องใส่แป้งไม่งั้นมันจะขึ้นรูปไม่ได้ แล้วน้ำแข็งล่ะครับ ช่วยนวดเย็น รักษาอุณหภูมิใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เหมือนกับนี่ไงคุณ เวลาแม่ผมอยู่ที่บ้านอ่ะทำลูกชิ้นปลากาย เวลาตีเพื่อจะให้มันขึ้นรูปสูตรเหล่านี้ครับไปได้กันมาจากไหนครับคือหรือว่าผลิตกันขึ้นมาเอง ตัวทาโร่ดั้งเดิม ตัวนั้นมาพร้อมโน้ตฮาวของเครื่องจักรจากญี่ปุ่นค่ะ แล้วเราก็มาพัฒนาสูตรให้ถูกปากคนไทย จากจืดๆของญี่ปุ่นสีขาว ก็จะมาเริ่มเข้มข้นตามความอร่อยของคนไทยคือสีเหลืองที่กลมกล่อมมากขึ้น จากสีเหลืองไปสีส้มตามความนิยมของกระแส แล้วก็มีซุปเปอร์แซ่บที่แซ่บขึ้นไป โดยการใส่เครื่องปรุงรสที่แซ่บขึ้น แล้วชื่อทาโร่มันคืออะไรครับ เนื่องจากว่ามันมาจากญี่ปุ่น เราก็เลยจะทำยังไงให้มันยังมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ แต่ต้องเรียกง่ายจำง่าย เพราะมันเพิ่งเข้ามาในประเทศเจ้าแรก เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นทาโร่ที่ยังเป็นญี่ปุ่น แล้วก็2 คำง่ายๆ สั้น และตอนนี้ก็กลายเป็นชื่อที่เวลาจะเรียกปลาเส้นก็ต้องเรียกทาโร่หมดแล้ว น่าภูมิใจนะครับ อันนี้คือเป็นโปรดักต์ไทยแลนด์เลย ๆ ไทยแลนด์ค่ะ เป็นขนมขบเคี้ยวที่ทำจากเส้นปลาเจ้าแรกของประเทศไทย อร่อยและมีประโยชน์ จากนั้นไปไหนต่อครับ ก็จะรอเวลานะคะ จะปั่นไปประมาณสัก 20 นาที ตัวนี้เป็นการโหลด กดลงมาที่กระทะแล้วก็จะไหลเข้ากระบะ กระบะตัวนี้ถูกออกแบบเป็น 2 ชั้น เพื่อรักษาความเย็นของโด อุณหภูมิของส่วนผสมหรือโดต้องไม่เกิน 21 แล้วเขาก็จะปั๊มผ่านสกรูปั๊มข้างล่าง เพื่อส่งต่อไปขึ้นรูป ตัวสกรูปั๊มตัวนี้นะคะ จะมีสเตรนเนอร์ ตัวกรองหยาบเหมือนกระชอนอยู่ในกระบอก เพื่อที่จะกรองสิ่งแปลกปลอมทางกายภาพ ที่อาจมากับวัตถุดิบ ตัวท่อหรือสายยางที่เราเห็นนี่ก็น่าจะต้องล้างกันอยู่เรื่อย ล้างทุกวันค่ะ เมื่อเปลี่ยนรสชาติก็ล้างค่ะ คลีนหมดเลยค่ะ เพราะว่าโดยมาตรฐานความปลอดภัยของอาหาร มันจะมีเรื่องของการป้องกันการปนเปื้อนข้ามของสารก่อภูมิแพ้อัลเลอร์เจนคนละกรุ๊ปจะต้องล้างคลีนทำความสะอาดทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ค่อยขึ้นใหม่ ตรงนี้จะร้อนนิดนึงนะคะ ๆครับ โอ้ โอ้
โอ้โห เรามีทั้งหมด 5 ลายผลิตค่ะ โดหรือส่วนผสมนะคะ ก็จะไหลมาตามท่อตามแรงอัดที่เราส่งมา แล้วก็จะมารีดขึ้นลูก ตัวนี้จะเป็นชุดรีดเป็นแผ่น มันจะตั้งความหนาบางของแผ่นที่เราต้องการได้ โดยหลักการของมันก็คือเราจะให้ความร้อนไปที่ลูกกลิ้งเหล็กดรัมใหญ่ดรัมใหญ่ตัวนี้จะมีอุณหภูมิอยู่ที่ 45 บวกลบ 5 องศา เพื่อที่จะให้เขาเซตตัวเป็นแผ่น ตัวส่วนผสมก็จะไหลผ่านลูกกลิ้งที่ร้อน แล้วก็ค่อยๆเซตตัวฟอร์มขึ้นรูปเป็นแผ่น ความหนาตรงนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ตรงนี้อยู่ที่ 1.2 มิลถึง 1.4 มิลลิเมตรค่ะ หลังจากนั้นก็จะทำการพรีคุกก็คือทำให้โปรตีนที่อยู่ในเนื้อปลาฟอร์มเจล เพื่อที่จะสุกในสถานีถัดไป ทำไมเราต้องพรีคุกเขาก่อนเพื่อให้เขาฟอร์มตัวเริ่มเป็นเจลอะครับ เราต้องค่อยๆทำให้เขาสุกเพื่อให้มันสุกอย่างทั่วถึง ถ้าเราไปฮีทแรงเลยเหมือนเราย่างปลาอยู่ที่บ้านอ่ะ มันจะสุกแต่ข้างนอก ข้างในไม่สุก ตัวแผ่นเองจะต้องมีอุณหภูมิที่ 90 องศาขึ้นไป ซึ่งไอตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่วิจัยมาแล้ววิเคราะห์มาแล้วว่าต้องทำแบบนี้ถึงจะได้อร่อยที่สุด ตัวเลขตรงนี้เป็นวิทยาศาสตร์อาหาร แสดงว่าพี่แขจบพวกฟู้ดไซน์มาด้วยหรือเปล่าครับ เราทีมผลิต QARD ส่วนใหญ่จะเป็นฟู้ดไซน์ตัวนี้จะเป็นการอบให้ความร้อนด้วยลมร้อน เราจะมีแหล่งกำเนิดพลังงานอยู่ข้างบน เป็นหัวเบอร์เนอร์ เอาแก๊สเข้าไปแล้วก็จุด แล้วก็จะเอาลมโฟลว์ตาม หมุน ข้าง เวียนอยู่ ตู้ ข้างใน ค่ะหมุนเวียนข้างใน ตัวนี้อยู่ประมาณ 35 นาที อุณหภูมิประมาณ 85-90 องศาเซลเซียสเขาจะค่อยๆ ลดความชื้นลงแล้วก็เซตตัว ที่ต้องทำแบบนี้เพราะว่าโปรดักที่มันเป็นปลาเนี่ยเวลาเราไปทำขนมที่ต้องเก็บนานๆความชื้นมันต้องต่ำๆด้วยไหมครับ ใช่ค่ะใช่ โอ้สวยงาม หอมด้วยที่สำคัญ เป็นไหมอยากกินในแผ่นอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าขนาดไซส์ A4 อ่ะดึงออกมากินเลยอ่ะ ก็น่าสนนะ อยากกินอันที่ทาซอสเสร็จแล้วแบบ อันนี้ก็เหมือนกัน เลย นี่ อะ แหละนี่แหละ ทาซอสตรงนี้เหรอครับ เขาเรียกการชุบซอส ชุบซอสเสร็จจะมีการรีดให้เสมอ หลังจากที่เราชุบซอสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะบ่มทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้อง 30 นาทีขึ้นไป การบ่มจะเป็นการทำให้ความชื้นในแผ่นสม่ำเสมอกันมากขึ้น แล้วก็ก่อนที่เราจะนำมาย่าง เราจะไปผ่านกระบวนการดักโลหะ ทุกตะกร้าที่ออกจากทุกลาย จะผ่านการตรวจดักโลหะครั้งที่ 1 เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากเครื่องจักรต่างๆ หรือวัตถุดิบต่างๆ ตรงนี้ครับคัมภีร์ตำนานหมัดหยงชุนนะฮะ ยังไงต่อครับ พอเราบ่มได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาผ่านกระบวนการย่าง ตรงนี้ให้มั่นใจได้เลยว่าทาโร่ไม่มีไขมันแน่ๆค่ะ เพราะว่าการทำให้สุกของเราเป็นการย่าง แล้วดันให้ฟูขึ้นมาเป็นเม็ด การท้องฟูเป็นคาแรคเตอร์ที่สำคัญของโปรดักต์เพื่อให้เกิดความนุ่มเวลาเคี้ยว กระบวนการตรงนี้จะมีความสำคัญ 2 เรื่อง คือ 1 ด้านคุณภาพเหมือนที่พี่บอกไป ว่าทำให้เกิดการท้องฟูกับความสำคัญที่มากไปกว่านั้น คือความปลอดภัยในการบริโภค จุดย่างเป็นจุด CCP หรือ Critical Control Point ของการลดปริมาณเชื้อโรคที่อาจก่อให้เกิดโรคให้หมดลงไปอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัย โดยเราควบคุมการย่างตรงนี้ด้วยรอบที่ป้อนเข้า ต้องไม่เร็วเกิน 20 วิอุณหภูมิที่ใช้ต้อง 180 องศาขึ้นไป เพราะฉะนั้นเชื้อจุลินทรีย์ที่อาจมีมาตั้งแต่ต้นก็จะถูกลดปริมาณตรงนี้ ในพวกเรา4 คนใครบ้างที่เพิ่งรู้วันนี้ว่าทาโร่ใช้การย่าง ผมหนึ่ง ผมก็เพิ่งรู้แหละครับนึกว่ามันใช้การอบอะไรบางอย่าง ตอนแรกนึกว่าอบ ข้อดีนอกจากเรื่องของการเอาไปเก็บได้นานน่าจะเป็นเรื่องของการไม่ต้องใช้น้ำมันส่วนเกินเยอะมากในการทอด เพราะเรามาด้วยสโลแกนอร่อยและมีประโยชน์ หลังจากที่เราย่างให้สุกแล้วม้วนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมีการปรับขนาด เครื่องจักรตัวนี้จะเป็นการรวมขั้นตอนหลาย ๆ ขั้นตอนเข้าด้วยกัน ก็คือตั้งแต่การตัดเป็นแผ่น การซอยเป็นเส้น การชั่งให้ได้น้ำหนัก แล้วก็การบรรจุลงซอง การเป็นผนึกซอง ตัวนี้จะเป็นการออกแบบเพื่อให้การตัด1แผ่นได้น้ำหนักใกล้เคียงกับน้ำหนักที่บรรจุเลย ก่อนจะไปต่อครับ เปิดโหวตใครอยากซื้อ แบบนี้จากทาโร่บ้างเคยมีการนำเข้าที่ประชุมไหมครับทำไซส์ใหญ่ๆกันไหมอะไรอย่าง มี เงี้ย ค่ะ เราทำดีไซน์เป็นเหมือนธนบัตรแบงก์โน้ตแต่ว่าเวลาเคี้ยวจริง ๆ มันจะเมื่อยกรามมาก มันจะไม่สามารถเคี้ยวหมดแผ่นใหญ่นั้นได้ การซอยเป็นเส้นเนี่ยความนุ่มฟูหรือบับเบิ้ลของมันเนี่ยช่วยให้เราเคี้ยวง่ายขึ้น อันนี้สำหรับฮาร์ดคอร์ที่ต้องการเคี้ยวแบบมันๆ ฟองมันอ่ะมีการบวมใหญ่ขึ้นและมีความถี่เยอะขึ้นด้วย เพราะอะไรอะครับ ความชื้นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่จะเข้าเครื่องตัวนี้ค่ะ จะต้องมีความชื้นที่มากกว่ารสชาติอื่นๆนิดนึง เพื่อให้การพองฟูของมันเนี่ยดูเต็มซองเวลาบรรจุเข้าไปในซอง แสดงว่าไอ้ฟองเนี้ยในแต่ละรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันด้วย ใช่ค่ะ ต่างกันที่ความชื้นของผลิตภัณฑ์ ต่างกันที่อินกรีเดียนที่ใส่เข้าไปเพราะอินกรีเดียนบางตัวช่วยเรื่องรสชาติความอร่อย แต่ไปขัดขวางการพองฟู ในแต่ละรสชาติจะมีโปรไฟล์การพองฟูที่แตกต่างกัน แล้วก็หลายๆคนไม่รู้เมื่อกี้ห้องร้อนนะครับ ตอนเนี้ยเย็นละ ตรงนี้นอกจากเย็นแล้วจะเรียกเป็นพื้นที่ไฮแคร์คือพื้นที่ที่แผ่นปลาสุกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเพราะ
ราะฉะนั้นการดูแลสภาพแวดล้อมในการผลิตจะต้องเป็นอีกหนึ่งมาตรฐานในเรื่องของการจัดการความปลอดภัยทางเรื่องของจุลินทรีย์มันจะเรียกเป็นไฮแคร์เพราะฉะนั้นจะดูแลเรื่องของการป้องกันการปนเปื้อนต่างๆ มากกว่าลายดิบเมื่อกี้ตรงนี้ก็จะตัด เอางี้ไซส์นี้ซื้อไหม เอาไซส์นี้ก็น่ากิน ตัวนี้เขาเรียกว่าสลิตเตอร์ภาษาบ้านเราเรียกว่าหวีซอย มันเป็นร่องๆเหมือนหวีเพราะฉะนั้นมันก็จะซอยเส้นปลาที่เรากำหนดตัวนี้ความกว้างของเส้นปลาประมาณ 2.7 มิลลิเมตรบวกลบ 0.2 มิลลิเมตร ทำงานเร็วมาก แล้วก็ต่อเนื่องมากค่ะ หลังจากที่ซอยเป็นเส้นแล้วตรงนี้จะเป็นชุดลวกไปเสร็จก็จะไปลง Product Carrier เพื่อที่จะนำเส้นปลาเราไปเข้าชั่งการชั่งจะเป็นการทำให้มั่นใจว่าได้น้ำหนักสินค้าครบเราออกแบบตรงนี้ใกล้เคียงกันขาดนิดนึงเพื่อให้มันมั่นใจว่าไปเติมแล้วได้เต็มตามน้ำหนักที่กำหนดเมื่อพามาถึงสเตชันนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีการชั่งน้ำหนักโปรแกรมจะเขียนผูกกันว่าถ้าน้ำหนักขาดตัวนี้จะเป็นตัวเติมสับเป็นมีดเล็กสับแล้วก็เติมลงไปใน Product Carrier ช่างที่ 1 แล้วก็คอนเฟิร์มด้วยการช่างที่ 2เรามีการช่าง2สเตชันให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ได้น้ำหนักตามที่กำหนดกองช่างตวงวัดไม่อนุญาตให้เราบรรจุขาดนะคะแต่แถมได้ไม่เป็นไร ซึ่งเมื่อได้น้ำหนักตามที่เราต้องการแล้วไปไหนต่อครับ ฟลิปเข้าบัคเก็ตเพื่อที่จะไปบรรจุลงซองค่ะ ผมชอบตรงนี้น่ารักดี1 2 3ความ ฟลิปรับอันเปล่าก็วนกลับไปรับมาใหม่ อันนี้ก็จะถูกพาไปเข้าซองของเราเป็นซองที่ฟรีไซส์ซีลทำมาจากโรงพิมพ์เรียบร้อยแล้ว3ด้านเหลือด้านเดียวก็จะมาสแต็กแล้วก็ดึงเข้ามาเพื่อรับเนื้อปลาซองกับปลาก็จะเข้ามาเจอกันพอดีนะคะแล้วก็จะตกลงไปที่รางที่รับเพื่อเข้าสู่สถานีการปิดผนึกปากซองเนี่ยค่ะซอง3ด้านนะคะบนซองจะมีการพิมพ์วันเดือนปีผลิตและวันควรบริโภคก่อนรวมถึงมีสแกนเรื่องของการเทรสแบ็กตรงนี้พอบรรจุปลาเรียบร้อยแล้วนะคะจะผ่านการทวนสอบน้ำหนักตรงนี้จะเป็นออโต้เวทแอนด์รีเจ็คเพื่อให้มั่นใจว่าน้ำหนักที่บรรจุเป็นไปตามที่กำหนดถ้าไม่ได้เขาจะรีเจ็คลงถังไปเลยตรงนี้จะเป็นเอ็กซเรย์และดักโลหะนะคะทุกซองที่ผ่านการผลิตนะคะจะเป็นการตรวจครั้งสุดท้ายเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสิ่งแปลกปลอมปนมากับสินค้านะคะก็จะมีทั้งเอ็กซเรย์และเครื่องดักโลหะทำไมต้องมี2เครื่องเพราะว่าทิศทางในการจับของเขาไม่เหมือนกันเอ็กซเรย์ก็จะจับในทิศทางหนึ่งเมทัลดีเทคเตอร์ก็จะจับในทิศทางหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็นออโต้รีเจ็คเหมือนกันถ้าเอ็กซเรย์พบสิ่งแปลกปลอมเขาจะรีเจ็คออกไปเลยค่ะ ที่นี่น่าจะแบบโอ้โหวันหนึงทำกันเยอะมากๆเลย ค่ะ วันหนึงทำกี่ซองครับเนี่ย วันนี้ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 800,000 ถึง 1 ล้านซองค่ะ โอ้โห ค่ะ รวมทุกๆรส รวมทุกผลิตภัณฑ์รวมทุกรสชาติ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 20 ล้านถึง 25 ล้านซองตรงนี้จะเป็นการทวนสอบครั้งสุดท้าย เพื่อให้มั่นใจว่าจำนวนบรรจุต่อหีบครบ ก็ใช้การชั่งเป็นการตรวจสอบทางอ้อมนะคะว่าใส่มาครบหรือเปล่า ตรงนี้ก็ปิดผนึกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเรียงได้ครบตามจำนวนที่กำหนด เครื่องจะพิมพ์พาเลทแท็กออกมาจากระบบ WMS แสดงจำนวน แสดงล็อตการผลิต แสดงเวลาที่ผลิตติดไปกับตัวของสินค้า เพื่อส่งเข้าคลังก็จะทำการสแกนอินรับเข้าและจัดเก็บ เนื่องจากว่าอาคารผลิตตรงนี้นะคะเป็นอาคารผลิตที่เกิดขึ้นที่หลังการผลิตกับคลังก็เลยต่อเชื่อมกันเลย เพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการทำงานไม่ต้องขนย้ายไปไกลไม่ต้องขนไปนู่นนั่นนี่ก็แค่ออกจากลายผลิตก็เข้าจัดเก็บเลยนะคะ แล้วจะไปชิมกันไหม ไปชิมดีกว่าปะ งั้นไปชิมกันค่ะเชิญ ไปค ค่ะ รับ let's go ถึงเวลาที่ผม รู้อยู่แล้วว่าอยากกิน และถึงเวลาที่พวกเรารอคอยกันเอง ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับพี่ ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อวิพาทจิรพาสนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทพีเอ็มฟู้ดจำกัดนะครับ เป็นไงฮะทานทาโร่โรลแล้ว อันนี้เหมือนฝันเลยเพราะตะกี้เราได้เห็นโรใหญ่ๆมาแล้วพอเราได้ดึงโรแบบนี้ ทานเพลินมากฮะ แนะนำให้ติดรถไว้ ทานเวลารถติดเนี่ยดีมากเลย ใครที่อยู่แถวบางนา ถ้าคุณเคยไปแถวพาราไดซ์พาร์ค มันจะมีตึกสำนักงานใหญ่ ๆ ที่อยู่ข้างๆ ตรงนั้น ตึกพรีเมียร์พาร์คป่ะพี่ ใช่ครับ ผมจะดูตึกเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเป็นออฟฟิศที่สวยเว้ย ต้นไม้เยอะ อยากไปทำงานที่นี่ และอยากรู้ว่าบริษัทนี้ทำอะไร และวันเนี้ยเพิ่งรู้ว่าตึกนั้นอ่ะเป็นเจ้าของทาโร่ ทา เลย โร่ใช่ครับพีเอ็มฟู้ดเนี่ยเริ่มดำเนินการผลิตปลาสวรรค์ทาโร่ตั้งแต่ปีพศ 2525 หลังจากที่เราตั้งโรงงานแล้วเนี่ยก็มีการตอบรับที่ดีจากผู้บริโภคนะครับเราก็เลยมีการขยายกำลังผลิต แล้วก็มีการย้ายฐานการผลิตมาที่เขตอุตสาหกรรมกบินบุรีที่นี่จังหวัดปราจีนนะครับเพราะฉะนั้นทาโร่ที่ขายอยู่ทั่วประเทศไทยส่งออกต่างประเทศเนี่ยก็จะผลิตมาจากที่นี่ที่เดียวนะครับของพีเอ็มฟู้ดเองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มบริษัทพรีเมียร์นะครับในสายธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคบริษัทแม่ของเราก็คือบริษัทพรีเมียร์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนกลุ่มบริษัทพรีเมียร์เนี่ยเป็นบริษัทของคนไทยประธานกรรมการของกลุ่มบริษัทพรีเมียร์คือคุณวิเชียรพงศธรซึ่งท่านเองเนี่ยมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจมุ่งมั่นจะเป็นผู้นำในการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านสังคมองค์กรแล้วก็พนักงานเพื่อความสุขที่ยั่งยืนร่วมกัน พูดอย่างนี้แบบเขาเรียกว่าเด็กรุ่นเราอาจจะแบบความสุขยั่งยืนมันคืออะไรครับ คือกลุ่มบริษัทพรีเมียร์เองเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำเรื่องธุรกิจที่
จะมุ่งหวังแต่เพียงผลกำไรสูงสุดแต่เพียงเดียวนะครับเราคำนึงถึงการสร้างคุณค่าให้กับสังคมด้วยการดำเนินธุรกิจกับเรื่องสังคมเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันปัญหาสังคมที่เราจะแก้ไขยกตัวอย่างมี3เรื่องข้อแรกก็คือเรื่องของความมั่นคงของแหล่งอาหารประชากรโลกเพิ่มมากขึ้นในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีอาหารที่จะเริ่มขาดแคลนเราก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะช่วยสร้างความมั่นคงของแหล่งอาหารให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราปัญหาสังคมอย่างที่2ทำอย่างไรให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับอาหารที่มีความปลอดภัยตรงนี้เราให้ความสำคัญมากเราจะมีการทำงานใกล้ชิดร่วมกับผู้ค้าที่จะคัดเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพสามารถสอบกับแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้ด้วยผ่านกระบวนการตรวจสอบย้อนกลับข้อ3ก็เป็นเรื่องของทำอย่างไรให้มีอาหารที่มีโภชนาการที่ดีบริษัท PM Food ของเราเนี่ยเรามีทีมวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ซึ่งสินค้าที่ดีเนี่ยมันจะช่วยสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้บริโภคและก็สังคมนะครับเราก็จะมีการดำเนินการสร้างความยั่งยืนจากกระบวนการภายในอีกผมเห็นอย่างหนึ่งคือบ่อน้ำที่นี่สวยมากครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามมุ่งเน้นเรื่องของความมั่นคงของพนักงานนะครับให้พนักงานทำงานอย่างมีความสุขบริเวณพื้นที่รอบๆแล้วก็พยายามปรับภูมิทัศน์ต่างๆให้น่าอยู่เหมือนกับอยู่ที่บ้านของกระบวนการผลิตเราเองเนี่ยเรามีการคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามีการบริหารจัดการของเสียเนี่ยให้เกิดน้อยที่สุดเลยครับในส่วนของที่เป็นฟู้ดเวสต์ต่างๆทั้งจากโรงอาหารจากกระบวนการผลิตเนี่ยเราจะผ่านเครื่องคอมโพสเตอร์คือจะเป็นเครื่องย่อยให้ฟู้ดเวสต์เนี่ยเป็นปุ๋ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เราจะไม่มีฟู้ดเวสต์ที่ส่งออกนอกโรงงานเลยเรามีการใช้พลังงานทดแทนก็คือโซลาร์รูฟท็อปเพื่อช่วยเสริมการใช้ไฟฟ้าในระหว่างวันอีกส่วนหนึ่งก็คือพนักงานที่นี่เนี่ยเป็นพนักงานที่เป็นพนักงานประจำทั้งหมดที่เป็นคนไทยเราจะไม่มีการใช้ซับคอนแทคหรือพนักงานชั่วคราวเลยอันนี้คือทางพี่วิเชียรเป็นคนคิดแล้วรู้สึกว่าเราต้องทำแบบนี้ใช่ครับเป็นนโยบายครับที่ทุกบริษัทในกลุ่มพรีเมียร์ต้องปฏิบัตินะครับสินค้าทาโร่เองเนี่ยก็สามารถขายได้เป็นอันดับต้นๆของขนมโกเคี้ยวที่ทำอย่างเนื้อปลาเนี่ยเราถือว่าเรามาเป็นอันดับหนึ่งอันนี้ก็มาจากแนวคิดเรื่องของการทำธุรกิจอย่างยั่งยืนนี่ผมสแกนแล้วนะปลาเนี่ยมาจากไหนเป็นปลาทะเลธรรมชาติส่วนใหญ่เป็นปลาเอโซหรือปลาปากคมแต่ตะกี้ผมลองสแกนดูมาจากกรงเล็บบูลีนเว้ยที่ไหนนะฮะกรงเล็บบูลีโอ้โหน่าจะไม่ใช่หรือเปล่าพนักงานทุกคนที่นี่นะครับเรามีเป้าหมายเดียวกันในการมุ่งสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนร่วมกันโดยเรายึดหลักในการทำงาน3ข้อธุรกิจก้าวหน้าพนักงานมั่นคงสังคมยั่งยืนแต่อยู่ในใจอยู่แล้วแหละเพราะว่าตั้งแต่เกิดเนาะและตอนนี้เราอยู่กับคุณบีทำตำแหน่งอะไรในตรงนี้ครับผมดูเรื่องการตลาดค่ะวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำนะคะว่าสินค้าของทาโร่มีอะไรบ้างนะคะกลุ่มแรกคือกลุ่มทาโร่เส้นนะคะเรามีทั้งหมด5รสชาติด้วยกัน QR code นะครับเขียนบอกว่าคุณจะกินอะไรก็ได้ไม่ได้อันนี้คืออะไรนะฮะเป็นเรื่องของการสแกนเข้าไปเพื่อจะรู้แหล่งที่มาค่ะมันดีไหมคะการที่เรารู้อะค่ะว่าเรากินอะไรเข้าไปเอางี้ไอ้สแกนอย่างเงี้ยครับโดยปกติแล้วมันจะไม่ค่อยอยู่กับขนมมันจะอยู่กับอาหารที่ซีเรียสหน่อยเช่นเหมือนแบบเป็นวัตถุดิบปลาอย่างเงี้ยสแกนเพื่อรู้ว่าอันนี้มาจากโรงแช่ไหนย้อนกลับไปมาจากเรือลำไหนเรือลำนี้จับปลาจากตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่มันจะไม่วิ่งมาถึงตรงปลายทางถึงขนาดนี้นี่คือ57กับ51อันนี้ก็คือว่ามหาสมุทรอินเดียฝั่งตะวันออกกับมหาสมุทรแปซิฟิกซูริมิที่มาผลิตปลาทาโร่ซองนี้ค่ะมาจากเรือประมงที่ไปจับปลามาจากน่านน้ำ2น่านน้ำนี้การที่เราได้รู้ว่าสิ่งที่เรารับประทานมาจากไหนอะค่ะมันก็เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ของคนรับประทานเองค่ะว่าปลอดภัยแน่ๆรู้ว่าซื้อมาจากที่ไหนคนที่จับปลาเนี่ยคือจับมาอย่างถูกต้องหรือเปล่าอนาคตจะมีถึงแบบว่าปลาชื่ออะไรเลยไหมฮะที่ตายคู่กับปลาอะไรแล้วพ่อแม่ของปลาคืออะไรถามดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีมันล้ำขึ้นเรื่อยๆไงอนาคตอาจจะมีนะผลิตด้วยมือซ้ายของนางสาวนี้ที่กำลังบดปลาทำได้แต่ผมเชื่อว่าคนที่จะร้องโอดโอยคือพนักงานที่อยู่ในบริษัทนั้นๆเพราะว่าจะมีขั้นตอนเพิ่มกำลังจะใช้มือซ้ายแต่สแกนก่อนทีนึงตื๊ดยกขึ้นมาหั่นชึกหั่นครั้งที่25ตีดอีกทีนึงนั่นน่ะคนผลิตจะด่าคุณต้องละ15,000มั้งค่ะใช่รถใหม่ใช่ไหมครับเขียนข้างบนว่าจำนวนจำกัดขายนานไหมครับรถนี้มีแค่ช่วงเดียวเท่านั้นค่ะเป็นลิมิเต็ดจะเริ่มวางตลาดเดือนกันยาวันนี้ที่เรามาถ่ายยังไม่มีขายแต่ตอนที่คลิปนี้ออนไปแล้วน่าจะมีขายแล้วชีส 26.9% เลยนะแฟนๆทาโร่ครับรีบเลยนะครับไปซื้อเลยอันนี้อร่อยเข้มข้นกินกันเยอะๆให้เขาจะได้ตัดสินใจว่าทำถาวรดีกว่ามันมีไหมครับพี่ที่เหมือนแบบเราคิดโปรดักที่เป็นซีซันนอลแบบนี้ออกมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยยอดขายถล่มทลายแล้วก็กลายเป็นตัวเมนอยู่ในรายการผลิตไปเลยจะเป็นกลุ่มอบกรอบค่ะแสดงว่าตอนแรกเราเทสลองอบกรอบออกมาคือค่อยๆมาค่ะอย่างตัวอบกรอบตัวปลาหมึกก็เหมือนกันตอนแรกก็อาจจะเป็นแบบซีซันนอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอติดตลาดหมายถึงว่าคนซื้อปริมาณมากประมาณหนึ่งก็จะอยู่ขึ้นหลายเพิ่มใช่อันนี้ครับมันเกิดจากที่มีคนพยายามเวฟเองแล้วไหม้บ่อยใช่ไหมฮะเราเลยจัดการ
อบกรอบให้แบบเพอร์เฟกเอง ถ้าใช่ค่ะมันมาจากตรงนั้นเลยค่ะหมายถึงว่าเราก็พยายามจะเซิร์ฟเรื่องนี้ให้ผู้บริโภคเขาทานเส้นมาประมาณหนึงแล้วก็รู้ว่าการไปเวฟอย่างเงี้ยค่ะมันเพิ่มอรรถรสแล้วก็มีปัญหาแบบนี้ค่ะเพนพอยต์ของผู้บริโภคเราก็เลยจัดรุ่นนี้ออกมา ผมจะบอกนะว่าอย่าไปทำเองมั่วๆนะทาโร่อบมันไหม้จริงๆนะ เป็นการทำที่ยากอ่ะต้องพลิกต้องอะไรยุ่งวุ่นวายซื้อแบบนี้ดีกว่า แล้วพอทราบไหมครับว่าใครเป็นคนแรกที่อุตริเอาไปเวฟก่อน อุตริเลยล่ะค่ะ หรือว่าทางทาโร่ปล่อยข่าวไปเอง เพราะว่าตอนที่มันไหม้คุณต้องซื้อซองใหม่มาเวฟเรื่อยๆ ขายยอดขายสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เรากันพี่บีออกไปก่อน ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณตั้งข้อสงสัยได้ดี เมื่อกี้เราไปเส้นเรามาชีสมาไปอบกรอบแล้วใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยดีไซน์มาเพื่อพวกคุณโดยเฉพาะเลยทาโร่ไลท์อร่อยเบาๆอร่อยเบาๆอันนี้ดีไซน์สำหรับน้องเอมม่ามีกิจกรรมเยอะนะคะเด็กสมัยนี้ดีไซน์ product ตัวนี้ออกมาให้กินให้แบบต่อเนื่องทำกิจกรรมของตัวเองแล้วยังแบบทานได้ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือที่มาของความคิดนะคะ ทาโร่สายพานหรือว่าทาโร่โรลนั่นเอง 2 เมตรนะคะ ตัวนี้ยาว 2 เมตร 2 เมตรเลยเหรอเฮ้ย ใช่ค่ะ ว้าว ไป ไปหนุ่มไปอย่าไป ตัวสุดท้ายเป็นทาโร่เส้นแซบจะดีไซน์น้ำซอสอาหารชุบเข้าไปที่เส้นเลย ก็จะได้อรรถรสความเข้มข้นของตัวทาโร่ไปอีกระดับหนึ่งค่ะ สุดยอด ไม่ชี้อีก เต็มมือไปหมดแล้วพี่เอ้ย โทษนะครับพวกผมแบบไร้สาระนิดนึง พยายามช่วยขายอยู่ครับตรงนู้นนะฮะ อ้าว อยากกินอันโน้นนะ ได้เลยจัดไป อันนี้เตรียมไว้ให้คุณได้เพิ่มอรรถรสในการรับประทานมากขึ้นค่ะ เราจะเริ่มจากตัวเบาๆก่อนแล้วกันนะคะ เอาอบกรอบเนี่ยค่ะ ไปดิปกับทูน่าสลัด อันนี้เลย ผมว่าก็โอเคนะยิงแค่ใส่มายองเนสก็พอแล้ว แต่เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แล้วก็ครีเอทไปอีกขั้นหนึ่งไงคะดิปกับไอติม ได้ ดี บ้าบอไอ้พวกอุปทานหมูเอ้ย แปลกตรงที่ว่าพอกินไอติมเข้าไปรสวานิลาคาวปลามันหาย อยากกินทาโร่โรลทั้งม้วน เฮ้ยไอ้นัทอันนี้ก่อนนะ อันนี้คือทาโร่คั่วไข่ค่ะ เหมือนตอนเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวเส้นปลา โอ้ยทาโร่ยำปูอัดปลาหมึกอุ้ยอันนี้อร่อยเลยแหละ ก็ดีไซน์เป็นงานยำได้ไงคะลวกก่อนนิดนึงค่ะคือให้เส้นนุ่มๆ แล้วก็คลุกกับน้ำยำแล้วก็เราจะเติมอะไรก็ได้ที่เราชอบ ครบถ้วนไหมครับอันนี้ โอ้ยังมีอีกค่ะยังค่ะ อะไรครับ ยังทานไม่ครบคุณยังไม่ได้ทานตัวเส้นชุบเนี่ยเพื่อไปดิปกับ นี่ช่วงหนึง เย็นๆเนี่ย เฮ้ยช่วงหนึงคนทำอยู่เฮ้ย มันจะกรอบมากขึ้น ออฟฟิศทำประจำนี่ไงสูตรนี้เลยนี่ไงจิ้มก่อนจิ้มอ่ะ ไอ้ลองกินจะได้เข้าใจผมกินอยู่แล้ว ผมกินอยู่แล้ว คุณไม่เห็นเหรอถ้าลวกเขาอะถ้าจิ้มเขาอะคือแบบคนที่เมาเลย โอ้ เฮ้ยอร่อยกรุบเลย เฮ้ยทำไมมันกรอบขึ้นวะ อันนี้ต้องเป็นเฉพาาะซอสตัวเผ็ดหรือเปล่าฮะหรือว่าทุกรสเลย กลุ่มที่เป็นเส้นแซบทั้งหมดเลยค่ะ ทุกๆเฟลเวอร์ทำได้หมดเลยค่ะ เฮ้ยมันกรอบขึ้น กรอบขึ้น เยอะผมไปอยู่ไหนมาวะ ผมไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ผมว่าคุณแค่ไม่ค่อยดื่มเว้ย ดูดไม่ค่อยขึ้นเลยฮะพี่ ฮะ อร่อย ขอโทษ เล่นใหม่ แพ้เมื่อกี้ก็ตลกดี เฮ้ย ใครที่มีความรู้ทางด้านเคมีบอกหน่อยครับว่าทำไมมันถึงกรอบขึ้นล่ะ เนี่ย กรอบ ใช่กรอบกรุบเลยค่ะ แล้วใครเป็นคนแรกที่เอาไปจิ้มน้ำนะ ในวงเล่าสักที่นึงอะแกะแล้วแบบแป๊บแล้วลงแก้วอะโอ้เอ้ยบอยปล่อยไว้เลยพอผ่านไปประมาณแบบ20 นาทีแบบเฮ้ยหิวฮะเฮ้ยก็กินนั่นนะที่อยู่ในแก้วได้อยู่หยิบขึ้นมากรอบกว่าเพื่อน เรียบร้อย อะไรลองเอาโลจิ้มพี่โลจิ้มเมื่อกี้กินยากนะพี่สำหรับคนที่บอกว่าโลเนี่ยกินยากเอาไปทั้งก้อนลงไปปุ๊บก็จะกรอบขึ้น มิจฉาชีพในข้าวยูทูบเบอร์เหรอ ตรงนี้ฟันหักน่าจะตลก ไปเลยกำลังดี ไม่เลย แนะนำให้เป็นตัวกรอบเนาะน่าจะดีกว่าตัวนี้ไม่เอานะครับจะไปทำ คือแต่ละกลุ่มสินค้าค่ะก็จะเหมาะสมกับการรับประทานในแต่ละประเภทอะค่ะ ครับ อย่างเส้นเนี่ยทานเป็นสแน็คได้เอาไปผัดต้มลวกอะไรได้หมดนะคะยำได้หมดเลย กลุ่มกรอบเนี่ยเหมาะกับการดิปปิ้งกลุ่มเส้นชุบเนี่ยเพิ่มอรรถรสด้วยความเย็นเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ จุ่มด้วยน้ำเย็นก็ได้ กลุ่มโลคือกินสนุกต่อเนื่อง วันนี้ต้องขอบคุณทางทีมงานทุกคนเลยนะครับทั้งเปิดทั้งโรงงานให้ดูมาเล่าเรื่องราวให้ฟังแล้วก็ยังทำเมนูเครียดให้เราดูด้วยวันนี้จะลาไปด้วยกันที่เอ็ดดี้เขาจะกินอีก ไปเลยเต็ม กรอบจริง ตอนนี้กลายเป็นน้ำหม่าล่าแล้วนะ